ผมนาทีครับเป็นแฟนพันธุ์แท้แมคลาเรนครับแมคลาเรนเป็นหนึ่งในยี่ห้อที่ผมรู้สึกเรื่องของแอโรไดนามิกมากที่สุดในการช่วยการทรงตัวการเกาะถนนฉีกกว่าทุกยี่ห้อแมคลาเรน GT คันนี้เป็นหนึ่งในกองทัวร์เลอร์ที่ขับดีที่สุดเท่าที่เคยขับรถแนว GT มาเทียบ GT ได้ทุกยี่ห้อเลยหัวใจสำคัญเวลาผมเลือกรถซุปเปอร์คาร์อันดับหนึ่งคือ driving dynamics ผมว่าแมคลาเรนเป็นยี่ห้อที่ให้ลูกค้าคุ้มค่ามากๆจริงๆเพิ่งมาเล่นแมคลาเรนได้ปีเดียวแต่ว่าประทับใจมากก็เลยตามกันมาหลายคันเพราะว่าสะสมรุ่นที่เป็นไลท์เวทหัวใจสำคัญเวลาผมเลือกรถซุปเปอร์คาร์อันดับหนึ่งเลยจริงๆคือ driving dynamics ก็คือความคล่องตัวความพลิ้วไหวในการทรงตัวความแม่นยำไม่ว่าจะเป็นการเบรกอัตราเร่งการเข้าโค้งเนื่องจากแชสซีของแมคลาเรนเนี่ยทำมาดีมากแมคลาเรนทำตัวถังได้ดีที่สุดละให้ความแกร่งความรีจิตของตัวถังได้ดีงั้นเวลาเข้าโค้งหรืออะไรเนี่ยการบิดมันน้อยมากๆก็มาจากความเชี่ยวชาญในการทำตัวถังรถของ F1 เฉพาะคาร์บอนโมโนคอกแชสซีเนี่ยเป็นตัวถังแบบที่ยี่ห้ออื่นอาจจะต้องเป็นรถระดับเป็น100 ล้านแบบรถไฮเปอร์คาร์อย่างเงี้ยมันมีไม่กี่ยี่ห้อที่ทำได้แล้วก็ยอมให้ลูกค้าในราคาเท่ากันแมคลาเรนเนี่ยมีน้ำหนักที่เบาแล้วก็แอโรไดนามิกที่ดีทำให้เวลาวิ่งที่ความเร็วสูงเนี่ยเราจะรู้สึกเหมือนกับว่ามันมีมือมากดรถลงไปให้ติดถนนเป็นหนึ่งในยี่ห้อที่ผมรู้สึกเรื่องของแอโรไดนามิกมากที่สุดในการช่วยการทรงตัวการเกาะถนนรถพอมันเบาเนี่ยเวลาเราเปลี่ยนเลนเข้าโค้งอะไรเนี่ยโมเมนตัมของน้ำหนักหรือที่มันเขาเรียกว่าโมเมนต์ออฟอิเนอร์เชียเนี่ยมันจะน้อยมันก็ทำให้รถเนี่ยมีความนิ่งมีความเสถียรอย่างรวมๆกันหมดเนี่ยขอเรียกเป็น driving dynamicsวันนี้ที่มาลองขับ GT เนี่ยเพราะว่าเวลาเราขับระยะทางไกลๆเนี่ยอย่างไปทริปกับชมรมหรือว่าเราไปต่างจังหวัดที่ไกลมากๆเนี่ยบางทีรถที่เป็นไลท์เวทเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเหมาะไม่ค่อยสบายเท่าไหร่โดยทั่วๆไปเนี่ยรถที่เป็นไลท์เวทไม่ว่าจะยี่ห้อไหนก็แล้วแต่เนี่ยมันจะมีเสียงของถนนเสียงของพวกกรวดหินหรือว่าเสียงล้อเสียงยางกดกับถนนเนี่ยเสียงช่วงล่างมันจะขึ้นมาหมดอยู่แล้วมันจะรับประสาทสัมผัสของเราล้าตาล้าหูเพราะมันสั่นมาหมดที่มืออะไรอย่างเงี้ยขึ้นมาหมดแต่ว่าแมคลาเรน GT คันนี้ผมถือว่ามันเป็นรถที่หนักที่สุดของแมคลาเรนนะ 1,500 กว่ากิโลถ้าเทียบกับยี่ห้ออื่นก็จะไม่ได้หนักยังถือว่าเบามากน่าจะใส่พวกอินซูเลชันไปค่อนข้างเต็มที่มันไม่มีเสียงของภาษาอังกฤษเรียกว่า rattle หรือว่าเสียง vibration เสียงการสั่นสะเทือนของตัวถังของชิ้นส่วนประกอบกันก็จะเหมือนรถที่ทำมาเพื่อให้มันเงียบครับบนถนนทั่วๆไปนี่ผมว่าสมรรถนะไม่ได้ด้อยกว่า 720S เท่าไหร่เลยยกเว้นที่ถ้าเกิดความเร็วสูงๆเนี่ย 720S จะได้เรื่อง aerodynamic เยอะ turbo boost ได้นุ่มนวลไม่ค่อยมีรอยต่อเหมือน 720S อาจจะเป็นคาแรคเตอร์ที่เขาต้องการตั้งใจออกแบบมาประทับใจมากเพราะว่าคันนี้เนี่ยเหมาะกับเป็นกองทัวร์ในขนาดที่ใส่ถุงก๊อฟได้ด้วยดีลักเกจสเปซค่อนข้างเยอะข้างหน้ากับข้างหลังแต่เราก็ยังได้สมรรถนะของรถซุปเปอร์คาร์ยังคงเอกลักษณ์ของแมคลาเรนอยู่เข้าใจว่าตัวนี้เป็นไฮดรอลิกซัสเพนชั่นเหมือนกับ 720S แต่ปรับจูนมาอาจจะนุ่มนวลกว่าก็ทำให้การขับขี่ไประยะทางไกลๆเนี่ยสบายกว่าเยอะผมว่าในซุปเปอร์คาร์ทั้งหมดแมคลาเรนให้ทัศนวิสัยในการขับขี่ผมว่าหนึ่งในดีที่สุดแล้วล่ะเวลาเราขับในเมืองเนี่ยมอเตอร์ไซค์มาข้างๆเราจะมองจากกระจกหลังเราจะเห็นหมดก็จะไม่ค่อยมีจุดบอดเท่าไหร่นะครับส่วนใหญ่คนทั่วไปเนี่ยพอจะมาเล่นซุปเปอร์คาร์ก็มักจะกังวลเรื่องพวกนี้คือทัศนวิสัยเนื่องจากรูปทรงที่เขาออกแบบมาเพื่อให้มันสวยตามวัตถุประสงค์ของการออกแบบรถซุปเปอร์คาร์เนี่ยบางทีมันอาจจะไปบดบังทัศนวิสัยผมว่าแมคลาเรนทุกคันเลยนะแทบจะทุกรุ่นน่ะทัศนวิสัยจะดีมากๆเป็นเดลี่ไดรเวอร์ได้เลยเมื่อกี้ประทับใจบนทางด่วนมากคือขับค่อนข้างเร็วนะฮะขอโทษทีต้องลองรถแต่ว่าพอดีถนนมันโล่งแล้วก็ลองเข้าโค้งดูขับดีจริงฮะเฟิร์มนิ่งจริงๆนิ่งมากตอนนี้ชักชอบคันนี้แล้วเพราะว่าคือผมมีแต่รถไลท์เวททั้งนั้นเลยชักเหนื่อยคือมันขับไกลๆแล้วมันจะล้าอันนี้นุ่มนวลสบายขับได้ทุกวันอาจจะต้องหามาใช้สักคันหนึ่งแล้วมั้งเนี่ยปกติวันอาทิตย์ก็จะชอบออกมาขับรถเล่นอยู่แล้วทุกเช้าแล้วก็จะวนมานั่งทานกาแฟกับเพื่อนๆก็ประทับใจนะครับเป็นแมคลาเรนที่ขับแล้วขับสบายที่สุด
ในทั้งหมดเพราะส่วนใหญ่แมคลาเรน DNA จะเป็นรถแข่งแต่ว่าคันนี้เนี่ยเป็นกองทัวร์เลอร์ซึ่งเสียงภายในห้องโดยสารเนี่ยจะค่อนข้างเงียบแล้วก็การสัมผัสก็นุ่มนวลแต่เทคโนโลยีก็เป็นเทคโนโลยีเดียวกับ 720S หรือเป็นรุ่นซุปเปอร์คาร์ก็ค่อนข้างพอใจนะฮะแล้วก็ใช้งานได้ทุกวันด้วยก็ขอบคุณแมคลาเรนแบงคอกที่เอาแมคลาเรน GT มาให้ลองนะครับก็กำลังพิจารณาอยู่